สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีแคปรีใจแนะนำตัวครับสวัสดีครับผมกังครับสวัสดีครับผมกรณ์ครับสวัสดีครับผมอูครับวันนี้นะครับเรากลับเข้ามาอีกรอบสำหรับการรีแคปเรื่องสงครามประสบการณ์นะครับเราเดินทางมาถึง EP ที่9ซึ่งชื่อตอนนี้ชื่อตอนว่ากฎของดาวินเดี๋ยวเราก็จะไม่รู้กันว่าชื่อตอนนี้มันเกี่ยวข้องยังไงแต่จากตอนที่แล้วอ่ะมันค่อนข้างมีหลายเรื่องราวที่แฟลชแบ็กตอนท้ายแบบปุ๊บสับสนไปหมดใช่เราก็จะดูกันว่าเหล่านั้นอ่ะมันคืออะไรกับเบรกแรกเลยครับไปดูกันเลยไปโอเคแล้วก็จบไปแล้วสำหรับเบรกเมื่อกี้เครียดอีกแล้วมีอะไรบ้างหลายอย่างมาดูซีนที่ชอบกันก่อนใช่เริ่มที่น้องอู๋เลยเริ่มที่ผมก็เอาเป็นซีนคิตตี้ดีกว่าแบบเหมือนกับเราแบบเข้าใจในมุมมองของแฟนคลับมากขึ้นเห็นศิลปินที่ตัวเองชอบทะเลาะกันเองมีปัญหากันเองแล้วมันทำให้เหมือนกับว่าหัวใจเราแตกสลายใช่แล้วคงไปถึงขั้นแบบทำรู้เท่าไม่ถึงการใช่อาจจะเกิดอะไรประมาณนั้นแต่ขอเสริมนิดนึงคือตอนที่เล่นกับพี่โดมใช่พี่ลูกปลาเพราะว่าเหมือนกับเป็นการเข้าซีนครั้งแรกด้วยมั้งครั้งที่สองใช่เขาเล่นมาเราเล่นกลับได้รู้สึกว่าแบบทึ่งในตัวเองเหมือนกันใช่นั่นแหละครับของคุณก่อนซึ่งจริงๆชอบประเด็นตะกี้ของอู๋นะที่บอกว่าเวลาเหมือนคิตตี้เขารักใครมากๆพอรักมากๆแล้วภาพมันผิดหวังนะมันก็กลายเป็นแบบไปทำลายคนนั้นแทนซึ่งมันก็คือแบบเป็นไปได้ในมุมมองของมนุษย์ที่มันจะแบบรักมากยิ่งแบบโกรธมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแฟนคลับก็คือคนมันก็มีสิทธิ์เกิดสิ่งนั้นขึ้นมาได้ซีนที่รู้ความจริงนั่นแหละว่าแม่ตูนเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี่ที่เราชอบเพราะว่าชอบพาร์ทที่เราออกมาแล้วอะบิวคือคนที่โดนเรื่องหนักมาตลอดแล้วรอบนี้คือโดนรู้ว่าคนที่เราเรียกว่าแม่สุดท้ายคืออยู่เบื้องหลังทั้งหมดจริงๆแล้วไม่ใช่แค่นั้นอะเหมือนพอเรารู้เรื่องเราพยายามจะใส่เขาคืนอะแต่เขากลายเป็นว่าโบยเรากลับมาแบบคนเป็นแม่อยู่ดีบอกว่าแม่ทำไมทำอย่างนั้นแทนที่เขาจะพูดแค่ว่าแม่ขอโทษหรืออะไรสักอย่างให้เรารู้สึกดีมากกว่านี้แต่เขาเลือกใช้ช้อยว่าหรือเป็นบิวหรือเปล่าซึ่งเราก็ไม่เข้าใจทำไมเขาถึงเลือกช้อยนั้นแต่สำหรับบิวมันคือแบบโอ้โหทำไมคุณถึงพูดอย่างนี้ออกมาได้มันเลยไปสู่จุดที่มันเครียดมากๆแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบจะเป็นไฮเปอร์เวย์แล้วตอนนั้นนะก็เลยชอบซีนนั้นมากๆเหมือนกันครับของกลางก็ชอบซีนที่บิวกลับไปที่บ้านกับกัสแล้วก็กำลังจะลบคอนแทคออกแต่รู้สึกดีกับซีนนั้นเพราะว่าเหมือนแบบเรารู้ว่าบิวอ่ะคือเป็นช่วงที่อ่อนแอสุดๆแล้วเราก็ต้องแบบอยากพยายามทำไงก็ได้ให้เขารู้สึกดีขึ้นมาก็เลยแบบทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขารู้สึกดีถามว่าตอนที่กัสไปนอนทับบิวรู้สึกหนักไหมไม่หนักเลยรู้สึกว่าเราค่อนข้างแฮปปี้ที่มีคนมาแบบโปรเทคเรามันเลยรู้สึกว่าแฮปปี้มากๆครับซีนนั้นฟังจากเสียงเป็นยังไงเหมือนแบบสิ้นลมหายใจมันเหมือนที่พี่พูดไว้เลยเนาะบอกเลิกเขาแต่ดันอกหักซะเองนี่คือเหตุผลที่เราบอกรีแคปในตอนก่อนนี้ว่าบิวตายได้เลยนะอันนี้คือใกล้แล้วเบรกต่อไปหรือไม่ก็ตอนต่อไปคือตายเลยตายเพราะว่าพี่กัดโอเคบิวไม่ได้ตายเพราะอะไรตายเพราะพี่กัดปกตินี่นอนทับกันแบบนอนทับกันแบบนี้ทำไมถึงคิดว่าเป็นปกติรู้สึกว่าเหมือนกับบิวไม่รู้สึกหนักเลยก็เลยแบบอยากรู้มันเป็นสปิริตของพี่เองแหละว่าแบบไม่ใช่เขาพูดดูเราแบบตอนนั้นแบบสบายมากเอาแขนค้ำเอาไว้ข้างนึงแทบจะไม่โดนเลยโมโหละรีแอคนะโมโหละคือเล่นๆเรื่องของข่าวเข้าใจไม่งั้นบิวบิดตัวมาไม่ได้หรอกท่านเข้าใจโอเคงั้นเข้าสู่ช่วงสัญญามีอยู่จริงช่วงสัญญามีอยู่จริงก็เราจะมีอย่างซีนแถลงข่าวใช่ไหมเราก็จะเห็นแล้วว่าพอนักข่าวเขาโยงมาถามว่าแล้วแบบอย่างเงี้ยตีกันเพราะผู้จัดการจริงไหมจริงๆกัสบิวไม่อยากเลิกกันจริงไหมซึ่งสิ่งที่กัสบิวเป็นคือเขาก็ยังเป็นนักแสดงที่เขาก็ไม่สามารถพูดออกมาตรงๆว่าใช่จ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แต่ตัวเขาก็มีความรู้สึกที่อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆเราสองคนไม่ได้อยากเลิกกันนะทุกอย่างมันคือมันมีเบื้องหลังหมดแต่มันพูดออกมาไม่ได้ดังนั้นเขาก็เลยเลือกใช้ที่เป็นการกระทำไม่เห็นไปเลยว่าแบบจับมือแล้วจริงๆมันก็เหมือนแบบการกระทำก็สำคัญกว่าคำพูดอยู่แล้วยิ่งคนอื่นมองออกมามันเห็นการกระทำแบบจับมือกันเข้าไปกอดกันมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่อยากแยกจากกันไม่มีแล้วเชิญต่อครับเราเป็นพี่โยนะยิ้มไหมครับเห็นแบบจับมือกันนานเกินไม่รู้ตัวพี่จับมือด้วยสัญญามีอยู่จริงไหมครับโอเคครับผมสำหรับเบรกนี้ก็
มีการทิ้งท้ายไว้ว่ากัสโทรคุยกับพี่ตูนมีเรื่องอะไรเพราะว่าทิ้งท้ายว่าแบบเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนพี่ผมจุดเขาถามพี่หน่อยได้ไหมกับใครโทรหาโยใช่พี่โยก็คือยังไม่จบหลังจากหายตัวไปดีโผล่มาก็มีประเด็นอีกแต่ก็ทำให้ทุกคนแบบสบายใจได้ว่าโยคงไม่ได้ร้ายจริงเขาจะออกมาช่วยนะใช่ไหมป่ะไม่ให้เสียเวลาเราไปดูเบรกต่อไปกันดีกว่าครับไปได้เลยเหมือนนักเขียนเขารู้นะว่าตอนนี้เราเพิ่งบ่นกันไปว่ามันไม่มีซีนที่สบายแบบมันก็โผล่มาเลยทั้งเบรกที่แบบคือมันมีเรื่องราวอยู่แต่สบายใช่ยิ้มมากพูดถึงซีนที่ชอบเลยของผมก่อนก็ซีนที่ชอบน่าจะเป็นซีนที่พี่ปาพี่ตูนอยู่ด้วยกันแล้วแบบดูคลิปแบบน้องก้าน้องพีคใช่แบบเรามาปั้นเด็กใหม่ดีกว่าแล้วแบบเหมือนกับว่าเขาเคยทะเลาะกันแล้วเขาแบบมาดีกันได้ก็คือเหมือนกับที่เขาบอกกันว่าแบบเราก็มีกัน2คนแล้วก็อยู่ด้วยกัน2คนนั่นแหละใช่อันนี้เป็นอีกซีนที่กันชอบเหมือนกันเป็นซีนที่ก่อนที่จะถึงของซีนคุยกันเป็นซีนที่เดินเข้ามาแล้วจะตบกันแล้วก็กอดกันอบอุ่นจังหวะนั้นมันอบอุ่นแบบพี่บีพี่โดมกอดกันแบบอบอุ่นมากแบบพี่โดมลูกหัวพี่ดีมากอันนั้นดีมากๆแล้วก็มันคือคล้ายๆกัดวิวที่แบบเรารู้ว่าสุดท้ายแล้วเรารู้ไส้รู้พุงของแต่ละคนกันหมดแล้วแบบคนเดียวที่จะช่วยเราได้ก็คือเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดมันก็เลยแบบต้องกลับมารวมพลังกันโกรธกันยังไงสุดท้ายถ้ามันวางเรื่องโกรธกันได้ยังไงมันก็หนีกันไม่ขาดอยู่ดีเพราะคอยปลอบอีกฝ่ายได้อย่างดีมาตลอดเนาะแล้วชอบตอนเดินแบบไหมโอ้พี่บีเดินสวยมากเดินเฟสมากเมื่อกี้กันคือช็อตพี่บีเดินลงมาแบบพี่บีเดินสวยมากแล้วพี่บีคือเดินตรงกลางแบบเป๊ะไฟนอลวอล์กเท่านั้นช็อตนั้นอะนี่เลยเรื่องซาวอีกซาวก็ดีอันนี้ไม่ได้พูดถึงเลยแบบจางลงไปทุกทีใช่ของใครของออมสินมันมาถูกจังหวะแล้วมันเข้ากับเรื่องนี้มากๆตอนแบบพี่โดมลูกหัวพี่บีอย่างเงี้ยแล้วพี่บีก็กอดเหมือนแบบความน้องสาวกับพี่ชายที่แบบเขาดูแลซึ่งกันและกันนะมันอบอุ่นมากๆอ่ะของผมเอาเป็นซีนแรกที่การรดน้ำต้นไม้ชอบซีนนั้นเข้าไปก่อนใช่เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากได้ซีนสบายๆน่ารักแล้วมันก็โผล่มาให้เห็นพอดีเราก็เลยแบบน่ารักจังเลยซีนนี้แล้วเราก็ชอบอีกอย่างคืออย่างอันที่แล้วเราเห็นแล้วว่าการ์ดเวลาบิวไม่สบายใจเขามีวิธีที่จะจัดการกับบิวยังไงแบบที่นอนทับหรืออะไรเงี้ยอันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าบิวเวลาเห็นการ์ดไม่สบายใจเขามีวิธีที่จะแอดจัดกับกัดยังไงแบบเอาของกินมาก็รู้ว่ามาหลอกล่อจะดีขึ้นซึ่งหายไหมเพราะของกินมาล่อดีขึ้นนิดนึงแต่จริงๆแล้วหายเพราะอะไรน้ำแดงค่ะไม่หายเพราะนี้จะหนักนั่งตักลุกสักทีเดี๋ยวหายโกรธแล้วหายเพราะว่าบิวเข้ามาปลอดนั่นแหละก็เรารู้เรามีคนที่แบบรู้ใจเราแล้วก็มีคนที่ทำให้เรามีความสุขข้างๆก็หายได้แต่บิวเขาใช้ทุกช้อยแล้วนะพี่เกิร์ป้อนขนมจับมือจุ๊บทุกอย่างนี่แต่ก็ดีขึ้นยังไงลูกไม่มีอะไรครับอีกอย่างที่เห็นเมื่อกี้บิวคุยกับใครที่บอกไงคุยกับญาติเอาคุยกับญาติถึงมาขอเรื่องเงินมันต้องเครียดขนาดนั้นเลยเหรอมันเครียดคือตัวละครบิวอย่างที่บิวบอกไปแล้วว่ามันก็เหมือนเห็นแบ็คกราวด์บิวมากขึ้นว่าแบบบ้านบิวไม่ได้มีเงินขายส้มตำดังนั้นเราก็จะเห็นอีกอย่างแล้วว่าบ้านบิวน่าจะมีปัญหาด้านการเงินที่แบบทำให้บิวไม่สามารถละหน้าที่ตรงนี้ทิ้งไปได้ที่เป็นแบบดาราศิลปินเพราะถ้าไม่มีแล้วแบบที่บ้านเขาจะเอาอะไรกินล่ะบิวก็ยังต้องส่งเงินไปให้ตลอดอย่างเงี้ยตอนนั้นเราเชื่อไหมว่าแบบเขาโทรหาญาติจริงๆเชื่ออยู่เชื่ออยู่แปลว่าเชื่ออยู่และกลับมาสู่ช่วงสัญญามีอยู่จริงรอบนี้เป็นของคุณครับซีนนี้เป็นสัญญาที่ตอนที่กัสกับพี่ปาพอทะเลาะกันเสร็จปุ๊บพี่ปากำลังขับรถออกไปมีป้ายเขียนว่าห้ามตรงไปและมีกลวยขวางอยู่แต่พี่ปาก็คือชนไปเลยชนแล้วออกไปเลยก็คือเป็นสัญญาเพราะว่าสุดท้ายคือพี่ปาก็คือฝืนในทุกๆอย่างตั้งแต่ต้นมาที่มันเกิดเหตุการณ์ต่างๆฝืนให้คู่จิ้นเป็นคู่จริงฝืนให้แบบกัดมามอมวายบิวฝืนนู่นฝืนนี่โดยที่แบบลืมความรู้สึกอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนก็ฝืนแล้วซีนนั้นมันก็สื่อถึงแบบการใช้อารมณ์อ่ะแบบการที่จะขับชนกลวยไปเลยมันก็เหมือนการใช้อารมณ์ที่ลูกปลาเถียงกับกัดซึ่งถ้าจริงๆเขาใช้ช้อยว่าแบบกูขอโทษแบบโดยตัดอารมณ์ออกไปอ่ะกัดก็อาจจะรู้สึกดีกว่านี้โอเคแล้วไม่ต้องลบเบอร์ก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่เขาเลือกใช้เป็นช้อยนั้นที่แบบโอเคได้กูก็แรงกลับใช้อารมณ์เข้าสู้มันก็เลยแบบทุกอย่างก็เล็กไปหมดพังที่นั่นแหละครับอีกจุดหนึ่งสัญญาอีกจุดหนึ่งก็คือซีนที่ปลาเดินไปจะไปตกกับพี่ตูนซีนนั้นที่กังชอบกับอู๋ชอบถ้าสังเกตข้างหลังมันจะเป็นแบบลักษณะเป็นฟิลโบส
ซึ่งมันก็คือสัญญาที่แบบโบสถ์มันก็เหมือนเป็นแบบพิธีล้างบาปล้างแบบให้บริสุทธิ์เป็นการรีเซ็ตใหม่อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเลือกใช้สถานที่นั้นครับผมตรงไหนก็มีแสงมีอีกซีนหนึ่งที่ผมสงสัยครับผมซีนที่หลังจากที่ทะเลาะกับพี่ปาบนรถเสร็จใช่ไหมแล้วแบบทำไมมีมือถือ2เครื่องอันนี้เป็นแผนของใครในเรื่องมันก็จะเหมือนบอกอยู่ว่าการชมว่าบิวก็เก่งเนาะที่คิดแผนนั้นขึ้นมาได้ที่แบบแปลว่าเป็นแผนของบิวใช่บิวช่วยคิดคือเหมือนเป็นฟีลแบบว่าการใช้เครื่องหนึ่งอัดก่อนให้พี่ปามีพิรุธเป็นแผนซ้อนแผนว่าแบบคือจงใจอัดเพื่อให้เขาเห็นแล้วอีกเครื่องซ่อนไว้อยู่เพื่อเขาจะได้เผลอพูดไม่งั้นพี่ปาเขาก็คงไม่โง่ที่จะเผลอพูดออกมาได้อะไม่งั้นมันก็จะดูแบบจงแจ้งเกินอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยต้องแผนซ้อนแผนซึ่งบิวก็เป็นคนคิดให้ซึ่งถามว่าทำไมบิวถึงคิดอย่างนี้ได้ก็เป็นเหตุผลว่าเขาอะบิวอยู่กับแม่ตูนมาแล้วจริงๆบิวเป็นเด็กที่ค่อนข้างฉลาดมีไหวพริบอยู่แล้วแม่ตูนก็เป็นคนอย่างนั้นที่แบบฉลาดมีไหวพริบรู้ว่าต้องจัดการยังไงอะไรเงี้ยอีสิ่งนั้นของแม่ตูนอะมันก็ถูกถ่ายทอดมาสู่บิวเพราะว่าเหมือนเราก็อยู่ด้วยกันมานานแบบหลายปีอะไรเงี้ยดังนั้นบิวก็เลยจะมีการวางแผนที่เก่งแล้วก็ฉลาดทันคนขึ้นมาตอนนี้เราเริ่มซ้ำรอยคู่จิ้นใหม่อีกรอบปาตูนเขาเริ่มจะไปหาเด็กใหม่นะครับก็คือกล้าผีจะมาสู้กับบิวเขาพูดออกมาเองนะแม่พูดออกมาเองนะแล้วบิวจะยอมได้เหรอ เพราะฉะนั้นไปดูกันต่อที่เบรกต่อไปเลยครับโอเคจบไปแล้วอันนี้คือจบเบรก3นักเขียนเขาให้เราพักแค่เบรกเดียวจริงๆนะทั้งเรื่องอะใน4 EP อะพัก1เบรกแล้วนี้พี่ปาบอกว่าอะไรนะสงครามจะเริ่มขึ้นมันเริ่มมานานแล้วมากแล้วพี่ปาเพิ่งเริ่มอีกเหรอเท่ากับว่า2 EP ที่ผ่านมาพี่ปายังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่สงครามอย่างแค่เริ่มไม่จริงขอใช้คำเดิมบิวตายได้เลยครับถ้ามากกว่านี้เราพูดถึงซีนที่ชอบกังก่อนซีนที่กังชอบจะเป็นซีนพี่ปากับพี่ตูนนั่งคุยกันตอนที่พี่ตูนถือวายหลังจากรู้ว่าบิลกัสเปิดตัวผู้จัดการใหม่ก็คือพี่ปาก็ถามพี่ตูนเลยว่าจะเอาเลยไหมแบบเริ่มเลยไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ตูนก็ยังมีความเป็นแบบแม่ของบิลก็คือแม่ของบิลนะแบบมีความแบบดูแลลูกอ่ะมีความแบบช่างมันเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ยชอบตรงนั้นมากใช่ผมก็ชอบซีนนั้นเหมือนกันเพราะว่ามันมีประมาณ3คำที่เราจำได้แล้วเราชอบมันก็คือคำว่าโทรหามันรับมึงบ้างไหมเวลาไปหางานมันก็ไม่ออกมาเจอหน้ามึงกับอีกอันก็คือที่พี่ตูนพูดบอกว่ามันก็ยังคงมีความเป็นแม่ลูกเหลือกันอยู่ละมั้งแต่กี้เราดูแล้วเราฟังมันแบบมันรู้สึกอ่ะมันยังรู้สึกอยู่ของความเป็นแม่ลูกระหว่างบิวกับตูนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยชอบอันนั้นแล้วเราก็รู้สึกสงสารเขามากคือในตัวละครบิวอ่ะมันไม่เห็นพาร์ทนี้ที่เขาอ่อนแอแต่พอเรามาเห็นอ่ะแล้วเราก็มันก็คงยังลิงก์กันอยู่มันก็เลยรู้สึกสงสารพี่ตูนนะตอนนั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราได้เป็นตัวละครที่มันรู้นะมันคงแบบไม่น่าปล่อยให้เรื่องเป็นอย่างเงี้ยในความเป็นแม่ลูกมันก็ยังมีกันอยู่ครับผมแต่ถ้ามันเป็นซีนซ้ำถ้าจะให้เลือกซีนใหม่ขอเลือกอีกซีนก็คือซีนที่พี่ตูนไปเจอพีคครั้งแรกที่สวนเพราะอันนั้นเราเห็นถึงคอนเนคชั่นว่ามันแตกต่างระหว่างแม่ตูนกับบิวกับพี่ตูนกับพีคมันเหมือนพี่ตูนเขาก็เริ่มแบบทิ้งระยะห่างมากขึ้นเขาจะไม่ลงมารู้สึกกับเด็กเหมือนกับที่เขารู้สึกกับบิวเป็นลูกเป็นแม่กันแล้วอ่ะมันเห็นตรงนั้นแล้วระหว่างดูก็คือพีคจ้ะฉันมาก่อนจ้ะแต่เขาทิ้งมึงทิ้งเขาไปแล้วก็ใช่ไงแต่เราก็มาก่อนไงแล้วเขาก็ยังมันก็สื่อให้เห็นว่าแบบสุดท้ายเขาก็ยังรักเราเป็นลูกแค่คนเดียวแค่ชนะหรอแค่ชนะสงครามได้เริ่มแล้วพีไม่โอ้ไม่รีบของผมก็จะเป็นช่วงท้ายๆดีกว่าที่มันสลับกันไปสลับกันมามันไม่ใช่แค่แบบว่าผู้จัดการกับผู้จัดการแต่นี่มันเป็นเหมือนนักแสดงกับผู้จัดการที่แบบไม่มีใครยอมใครใช่ก็อย่างเหมือนกับพี่ปาบอกว่าสงครามจริงๆอ่ะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วซีดมันเริ่มมานานแล้ว ยังยืนยันคำเดิมมันเริ่มมานานแล้วพี่ปาซึ่งสิ่งที่อู๋ชอบจริงๆมันก็เห็นถึงการทะเลาะกันที่มันแตกต่างกันจากเดิมใช่ไหมใช่ผมรู้สึกว่ามันแบบมันเบามันซอฟลงแต่นี่คือมันแบบผ่านทางโซเชียลไม่ได้มาตบตีกันเหมือนเดิมแล้วเหมือนกับว่าต้องแข่งแบบว่าอันนี้มีประกาศมาอันนี้เราต้องแบบไลฟ์เพื่อแบบสู้กันเพื่อให้เรียกกระแสให้แบบกบอันหนึ่งไปกลายเป็นใช้โซเชียลเป็นเครื่องมือแต่ถ้าเมื่อก่อนนี่คือแบบเดินมากบกันเลยใช่ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความที่มันห่างกันแล้วเนาะคือแต่ก่อนมันยังเป็นแบบผู้จัดการยังทำงานเด็กกันยังเจอหน้ากันทุกวันมันก็จะมาฉะกันตรงๆแต่พอมันแยกกันแล้วอ่ะมันก็เห็นถึงความห่างเหินพอมันห่างเหินปุ๊บมันใช้โซเชียลเพื่อมาตีกันมันก็แบบยิ่งลามปามมากขึ้นอ่ะแบบใช่รู้สึกว่าโซเชียลเนี่ยก็มีส่วนที่แบบเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างแบบหนัก
นะกับทุกฝ่ายเลยไม่ใช่แค่กับตัวนักแสดงแบบทุกคนก็มีการตัดสินใจผิดพลาดได้จากคอมเมนต์ที่เขาได้รับมาทำให้เขาตัดสินใจโดยมีอิโมชันอยู่มันก็ตัดสินใจผิดพลาดไปอะไรอีกประเด็นที่ต้องพูดถึงกล้ากับพีกนี่ยังไงจริงก็คือโผล่มาแค่เพิ่งโผล่มาเลยด้วยซ้ำใช่ไหมเพิ่งมาโผล่มาก็คือมีพิรุษสุดเพราะว่าอะไรเพื่อปูไปไวไอดอลไม่แต่มันมีพิรุษถ้าสังเกตดีๆอย่างแรกคือพีคเลือกที่จะพี่ตูนพูดแล้วตั้งแต่ตอนนั้นว่าเขาเคยติดต่อมาให้เป็นผู้จัดการให้ใช่แต่ว่าตอนนั้นจริงๆพีคอะต้องอยากเป็นนักแสดงนะแต่พอมาถึงบอกว่าทำไมต้องเล่นวายทำไมพีคถึงจะไม่อยากเล่นวายแต่ต้องคู่กับก้าด้วยก็ไม่อยากคู่กับก้าอีกไม่อยากคู่กับก้าจับมือแล้วพอไม่มีคนอยู่ดึงมือออกแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆรักกันหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องราวหรือมีเรื่องราวอะไรต้องตามได้ที่วายไอดอลแน่ส่งตลกดีได้ก็ถือว่าเป็นการเราจะได้เรียนรู้จากตัวละครนี้มากขึ้นพีกับก้าซึ่งจริงๆมันต้องมีคอนฟลิกต์แหละเพื่อส่งไปถึงวายไอดอลแน่นอนซึ่งเราก็มาดูกันว่าคอนฟลิกต์มีอะไรซึ่งตอนนี้มีแล้วอย่างแรกไม่อยากเล่นวายอย่าง2ไม่อยากทำไมดูมีพิรุธอะไรกับก้า2อย่างนี้แต่พอดูพีคแล้วคิดถึงบิวสมัยแบบแรกๆเลยอ่ะใช่ไหมแบบการแสดงบิวเล่นแข่งไม่ใช่บิวเล่นแข่งมาก่อนลืมตัวตนเหรอลืมไปเลยว่าแบบจุดที่เราเคยเริ่มมันเป็นยังไงคุณทีมหนีไปเจ้าฆ่าพ่อข้าจะไม่มีวันให้เจ้าลอยนวลไปได้นี่ไงครับนี่แหละก็เป็นไปได้ที่แบบว่าสุดท้ายของเด็กก็จะเหมือนกันอย่างของกล้าชุดก็ค่อนข้างคล้ายกัสคล้ายกันทรงผมอะไรอย่างเงี้ยมันก็คล้ายดังนั้นเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรที่คล้ายหรือไม่คล้ายนะครับน่าติดตามก็ไปดูกันที่เบรกต่อไปครับผมไปเลยสิ่งที่ชอบก่อนเริ่มจากผมก่อนแล้วกันโอเคครับก็คือดูปุ๊บชอบเลยซีนสุดท้ายซีนนี้โยปรากฏตัวหลายรอบแล้วนะเราอ่ะโยปรากฏตัวกี่รอบปุ๊บเรื่องมันแบบพลิกอะไรเนี่ยสับสนไปหมดใช่ก็รู้สึกว่าแบบเวลาโยปรากฏตัวมาทีไรก็จะมีแต่ปัญหาแล้วก็เป็นตัวเดินเรื่องดีกว่าตัวเดินเรื่องแล้วก็แบบเหมือนกับสรุปแล้วโยอยู่ฝ่ายไหนกันแน่อยู่พี่ตูนหรือแบบอยู่บิวหรือโยเป็น FBI ที่เข้ามาแบบปลอมตัวเหมือนชายชุดดำในคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้หรอใช่ของผมชอบซีนที่บิวนอนคุยกับกัสที่เป็นเตียงที่กอดกันฟ้าซีนนั้นเพราะว่าที่เราเคยบอกแล้วว่าเวลา NC ในเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงเรารู้สึกว่าเขาจัดทีมอาร์ตหรือทีมแสงพี่ชีวินเนี่ยเขาจัดไว้สวยมากๆแล้วเราอยากมาดูของจริงซึ่งพอมาดูของจริงมันแบบค่อนข้างชอบบวกกับว่าตัวเรารู้สึกว่าซีนนั้นมันสบายดีอะสำหรับเราดูออกมาดูสบายดูเป็นความสัมพันธ์ของตัวละครนี้ที่มันค่อนข้างดีของกลางจะชอบซีนที่เหมือนทุกคนมาเคลียร์กันในห้องอะที่มีพี่ปาพี่ตูนแล้วก็พี่กึกก้องกับบิวคือมันเป็นแบบซีนรวมคนเยอะมากๆแล้วก็เป็นซีนที่ถ่ายกับพี่ก้องด้วยก็รู้สึกว่ามันรวมคนเยอะดีอ่ะมันแบบได้เห็นอะไรหลายอย่างของทุกๆคนดีอะไรแต่อันนี้ต้องพูดถึงพี่กึกก้องทำไมซึ่งก็คือถ้าจากคู่จิ้นใหม่ถ้าจากคู่จิ้นใหม่ทุกคนจะเห็นแล้วว่า KK Management ใช่ไหม KK Management คือใครเด้งมา1รอบในคู่จิ้นใหม่ทุกคนก็แบบใครจะมาช่วยพี่ปั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้ปรากฏตัวก็มาปรากฏตัวในเรื่องนี้ก็คือพี่ก้องปิยะนั่นเองครับซึ่งจริงๆก็ในเรื่องเขาจะเป็นผู้จัดการที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ในประเทศอยู่แล้วในเรื่องนะแบบเป็นทั้งผู้จัดละครเป็นทั้ง organize จัดงานและเป็นถึงผู้จัดการดาราดังๆหลายคนอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็จะเห็นถึงความแตกต่างของพี่กึกก้องกับพี่ปาพี่ตูนที่พอกัสบิวเจอปัญหาอะไรอ่ะเขาไม่ต้องแบบเครียดอะไรเลยแค่พี่เตรียมอะไรให้เราจะแบบคิดเผื่อแล้วดังนั้นมันจะเห็นความใช่เห็นความโปรมากขึ้นซึ่งก็ดีใจที่พี่ก้องปิยะมาเล่นกับพวกเราเนาะตอนแรกก็แบบค่อนข้างตื่นเต้นมากเพราะว่าพี่ก้องก็คือแบบถือว่ามีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ในประเทศเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเป็นแค่นักแสดงเล็กๆแต่พอมาพี่ก้องคือใจดีมากบอกเล่นเลยจ้าอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่ารีแลกซ์ดีใจที่ได้ร่วมงานครับพูดถึงซีนนั้นดีกว่าซีนที่เราแบบเป็นหอบเขาเรียกว่าอะไรนะไฮเปอร์เวนนี่รอบที่2ในเรื่องคือตัวบิวเขาเป็นคนที่ มีความเครียดอยู่แล้วอะจากการแกะเล็บอะไรเงี้ยแล้วเรื่องที่เขาเจอตั้งแต่รอบที่แล้วก็หนักถ้าใครสังเกตคือแบบบิวเริ่มแกะเล็บใช่หลังมาเริ่มแกะเล็บมากขึ้นใช่จะมีช่วงที่แบบที่การบอกว่าหายแกะเล็บหายไปอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างดีที่ได้เหมือนมาอยู่กับการในชีวิตจริงแล้วก็ลืมปัญหาไปได้แต่ตอนเนี้ยพอปัญหามันเริ่มกลับมาแล้วพี่ปาพี่ตูนดูไม่ปล่อยก็เริ่มกลับมาแกะเล็บอีกรอบแล้วที่บอกว่าแกะเล็บมันเป็นคนเครียดอยู่แล้วพอเจอปัญหาที่มันค่อนข้างหนักอะไรเงี้ย
อันนี้มันก็ถือว่าหนักมากๆในสถานการณ์ตอนนี้ที่อยู่ดีจะมาโดนแบบมาโดนจี้ทั้งที่เขารู้สึกว่าจากสถานการณ์ที่ตอนแรกบิวเขาคิดว่าทุกอย่างมันดูน่าจะโอเคแล้วมันดูแบบแฮปปี้แล้วมันก็ยังวกกลับมาทำร้ายบิวอยู่ดีมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาว่าแบบมันเครียดจนถึงขั้นไฮเปอร์เวนขึ้นมาได้มันแบบคือบิวรู้สึกกับตูนเหมือนแม่การที่อยู่ดีคนที่เรานับถือเป็นแม่มาพูดว่ามาทำให้เรารู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้ตายไปเลยดีกว่าไหมมันถึงแบบหนักมากจริงๆอ่ะโดนไล่ให้ไปตายอย่างเงี้ยมันแบบหนักอยู่จะวิ่งออกไปก็คือวิ่งออกไปให้รถชนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เคยเกิดจากตอนก่อนหน้านั้นแล้วอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นทางที่แบบถ้ามันหนักขนาดนั้นบิวเขาก็เด็กนะมันไม่อยู่ก็ได้แล้วก็อยากให้ตายไม่ใช่หรอกูไปตายก็ได้แล้วมันยิ่งขึ้นมันเลยแบบเป็นไฮเปอร์เวนขึ้นมายากซีนนั้นเล่นยากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ออกมาก็ค่อนข้างประทับใจที่ผ่านมาได้เหนื่อยมากซีนนั้นถ้าเห็นขากระตุกคือขากระตุกจริงในซีนนั้นขากระตุกจริงแต่มันมีเรื่องตลกของซีนนี้คือตอนซ้อมเรามีการซ้อมอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่เคยเป็นไฮเปอร์เวนเราบอกแล้วว่าเราไม่เป็นไฮเปอร์เวนมาก่อนแล้วเราก็ทำการซ้อมกันซึ่งการไฮเปอร์เวนอ่ะมันคือการหายใจทีมันก็สามารถเป็นได้ก็คืออาการแบบตัวชามือจีบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวิธีแก้คือเอาถุงมาครอบไว้แต่ถุงที่ใช้ในการเวิร์กช็อปคือวันนั้นสั่งแม็กมากินก็เป็นถุงกระดาษเหมือนในซีนแหละแต่เป็นของแม็กที่ใส่แฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายนักเก็ตโอ้โหกลิ่นตอนแรกจูนแล้วเครียดดมกลิ่นหิวตัดเลยตอนซ้อมตัดทันทีแบบไม่เครียดแล้วไปกินข้าวกันเถอะอันนี้ผมอยากรู้ว่าแบบตอนที่พี่ตูนเขาเขียนจดหมายมาเป็นแบบอีเมลปลอมหรืออะไรปลอมใช่แล้วแบบพี่ก้องมาถามเราดูมีพิรุธคือเรามีอะไรหรือเปล่าที่พี่ก้องถามว่าตอนออกจากเขาสร้างเรื่องอะไรไว้หรือเปล่าแล้วบิวดูเครียดใช่ไหมคืออันนั้นมันเป็นจุดที่เหมือนที่บอกไปตอนแรกว่าบิวออกมาอยู่ตรงนี้เขาคิดแล้วว่าพี่กึกก้องทุกอย่างมันจะแฮปปี้ทุกอย่างมันจะแบบรันต่อแบบเขาจะได้ทำงานต่อในสิ่งที่เขาฝันไว้ทุกอย่างมันดูแฮปปี้แล้วอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีพี่ตูนก็กลับมาซึ่งอันนี้พีเดียดมันก็ค่อนข้างผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วซึ่งพีเดียดมันผ่านมาสักพักบิวเขาก็รู้สึกว่าเรื่องปาตูนอ่ะมันจบไปแล้วเขากำลังจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่สุดท้ายก็กลับมาเหมือนจะหาเรื่องเขาอีกบิวมันก็เลยรู้สึกว่าจะเอาอะไรจากเขาอีกในเมื่อเขาจะมีความสุขมันไม่ได้หรอมันก็เลยเครียดออกมาขนาดนั้นว่าแบบแค่มีความสุขมันยากหรือไงมันเลยพาไปถึงจุดนั้นว่าสุดท้ายพี่กึกก้องก็เรียกมาเคลียร์กันพอมาเคลียร์บิวก็ยิ่งแบบเขาก็ยังไม่จบจริงๆด้วยอ่ะมันเลยยิ่งหลายๆเรื่องเข้ามามันถึงไปถึงทำไฮเปอร์เวนได้แต่พอต่อจากซีนเนี้ยก็ต้องพูดถึงตัวละครพี่กึกก้องที่เขาก็เป็นคนที่ดูแบบชำนาญในการแก้เกมอะทุกอย่างใช่ไหมดูโปรมากคิดเผื่อเอาไว้แบบทุกสเต็ปแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างใช่ก็คือวางแผนเลยว่าแค่โดนถามว่าแล้วหนูประกาศไปแล้วว่าจะมีการแถลงข่าวแล้วพี่จะแก้เกมไงวันต่อมารุ่งขึ้นให้กับบิวพูดเลยว่าเป็นแฟนกันซึ่งมันคือแก้เกมไปแล้วด้วยว่าพอปาตูนไม่ยอมให้บอกเราเลยต้องออกจากปาตูนมาอยู่กับพี่กึกก้องเพื่อจะได้พูดจริงๆว่าเราเป็นแฟนกันแล้วก็ได้กระแสอีกโอ้โหแก้เกมได้กระแสแบบครบเป็นตัวละครที่มาเหนือเกมก่อนจบเทปก็ไหนๆกัสบิวก็ประกาศเป็นแฟนกันแล้วกังกรล่ะครับ จะประกาศไหมบ้าแกเป็นเพื่อนอยู่แล้วประกาศก็เป็นเพื่อนมาตลอดประกาศอะไรอีกชิปเปอร์เฮ้ยตีกันนะโอเคเราไปดูไม่ต้องดูแล้วยุดมีพิรุธละในซีนนั้นเราจะเห็นว่าตอนที่กัสบิวประกาศตัวว่าเป็นแฟนกันอ่ะจะมีทนายที่อยู่ข้างๆแล้วบอกว่าได้รวบรวมรายชื่อมาแล้วว่านักแสดงซีรีส์วายที่ซัพพอร์ตสมรสเท่าเทียมเนี่ยมีใครบ้างอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าทำไมถึงต้องมีทนายออกมาในซีนที่เราประกาศตัวเป็นแฟนกันอันเนี้ยเพราะอะไรก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดใน EP หน้าหรือเปล่าหรือจะเป็นจริงเป็นแผนของพี่กึกก้องหรือเปล่าที่เอาอันนี้ออกมาซัพพอร์ตเพราะที่เราบอกไปตะกี้ว่าพี่กึกก้องเขาค่อนข้างวางแผนได้ครอบคลุมเรียบร้อยแล้วก่อนจบคลิปวันนี้คือซีนสุดท้ายโยและบิวขอถามจากคนที่เห็นตกลงคือไงกันแน่ถ้าอยากรู้เหตุผลที่แท้จริงไปดู EP หน้าตอนนี้เรื่องมันจบแบบค่อนข้างเฉลยปมที่ค่อนข้างช็อกเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้รายละเอียดดีเทลไขคดีได้มากขึ้นเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปดู EP แรก1 2 3รวมถึง4ตอนนี้นะครับที่แอปพลิเคชัน ASP แล้ววันอังคารหน้านะครับเราจะมาร่วมลุ้นกันเฉลยปมทุกอย่างสำหรับสงครามผู้จัดการวันอังคารหน้า 5 ทุ่มดูฟรีทุกเครือข่ายทางASP ถ้าอยากดูเร็วกว่านั้นล่ะ 3 ทุ่มมีเวอร์ชัน Director Cut ก็ต้องดูให้ครบทั้ง2เวอร์ชันแล้วคุณจะไม่พลาดทุกปมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ผมใส่เสื้อลายแล้วผมขอลายคุณได้ไหมครับถึงหนูจะไม่ใส่ซื่อแต่หนูก็ไม่ได้ดื้อจนดูแลไม่ได้นะครับไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ดูหน้าก็รู้ว่าเป็นคนรักบิว